โสดสนิทนางเอกดังลั่นจีบได้หลังอกหักหมาดๆเมื่อช่วงกลางปีเป็นนางเอกลูกรักสังกัดดังย่านอโศกอีกคนสำหรับมุกวรณิตโดยมุกเพิ่งฉลองวันเกิดอายุครบ 26 ปีเป็นหมาดๆและเห็นแบบนี้บอกเลยว่ามุกนัทก็ยังโสดแถมแฮปปี้กับชีวิตแบบสุดๆโดยมุกให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้โสดสนิทมีเข้ามาจีบแบบ IF ทักมาแล้วหายเลยยังไม่มีใครเข้าตาเจ้าตัวบอกนอกจากชอบคนหล่อก็ชอบคนรัวๆโกโก้ฮ่าๆแบบตัวเองด้วยเผื่อจะมาช่วยกันเติมเต็มกันเอาเป็นว่าเจ้าตัวเปิดโอกาสให้ขนาดนี้แล้วมีหนุ่มๆคนไหนสนใจอยู่นั้นก็รีบต่อคิวขายขนมจีบกันเลยจ้าสำหรับมุกวรณิตเป็นนักร้องนักแสดงหญิงชาวไทยเป็นที่รู้จักจากการเป็นนักแสดงนำในซีรีส์ Ugly Duckling รักน้าเป็ดโง่และในตอนนี้เธอนั้นมีผลงานซีรีส์เรื่องล่าสุดคือคู่แท้แม่ไม่เลิฟ The Three Gentle Bros อยู่นั่นเองค่ะ